สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของรถตักดินนั่นเองส่วนเขาจะมีคนให้ข้างหน้านะครับเขาจะนั่งขับตรงนี้ที่ตักดินอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันตอนนี้นะครับเราก็แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเอาออกกันเลยนี่โอ้โหเขาก็จะมีล้อด้านนี้อยู่นะครับแล้วจะมีคนเขาจะนั่งอยู่ตามทางรถตักดินนั่นเองครับมันจะขับไปหนีมันจะหน้ามันจะไปข้างหลังรถกำลังจะตักดินหมุนไปด้านหลังได้นะครับต่อไปเราจะเล่นกันนี่ครับล้อมันจะวิ่งได้ล้อประมาณอันนี้1 2 3 4เลยนะครับกำลังจะไปตักดินตรงนี้ไม่มีดินโอเคนะครับตรงนี้คือที่ตักดินขยับได้ตรงนี้ก็ขยับได้อันนี้เป็นล้อปลอมนะครับอันนี้ก็ล้อปลอมล้อจุดล้อวิ่งได้อยู่ตรงนี้ข้างใต้นะครับข้างใต้แล้วต่อไปก็มีคนนั่งขับถ้าไม่มีคนก็แปลว่าไม่มีคนใช้นี่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับอันนี้เล่นได้ตักดินได้ตักทรายได้เลยตักทรายขึ้นมามันจะตักง่ายนิดหน่อยเราต้องจับตรงนี้นะครับต้องจับซอกตรงนี้นะถึงนี้แล้วมันจะตักขึ้นนี้แล้วรถตักก็ไปเทใส่รถกระบะนะครับใส่รถกระบะคันที่สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี้และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับคลิปใหม่ๆรออยู่นะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับบ๊ายบาย